ชีวิตเลือกบ่ได้รักบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวจำปาดอกขาวก็ข้ามฝั่งไทยห่วงเดชทั้งแม่และน้องบอกห่วงเจ้าของสิอยู่จังใดทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยเกินข้าวคำใดจะยังห้ำหอนหาสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องทั้งโซปอลาวนะครับมื้อนี้นะครับแรงนี้วันที่3ตุลาคมสิมีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลนะครับของคณะหมอลำเสียงวิหกนะครับของนกพงศกรนะครับโดยบอสนุนี่เพิ่นประชาสัมพันธ์ในเพจเพิ่นนะครับว่าสามารถนะครับซื้อบัตรนะครับกลุ่มปิดนะครับชมแบบออนไลน์ได้ในราคา139 บาทครับผู้ใดสนใจก็เข้าไปในเพจนะครับของหมอลำเสียงวิหกทั้ง Facebook ได้ครับสิมีหมายเลขบัญชีอยู่ในหันนะครับอาทิตย์สำคัญที่ผมประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเสียงวิหกนะครับเพราะว่าแรงนี้นะครับลูกสาวหลาหน่อยเฮานะครับคือธิดาเล่าซีวิไลนะครับสิขึ้นโชว์นะครับซึ่งเป็นการรับเชิญนะครับไปขึ้นเวทีกับเสียงวิหกซึ่งมี PR อยู่หันนำนะครับถือว่าเป็นเวทีใหญ่อีกเวทีนึงครับสำหรับหมอลำเสียงวิหกซึ่งเป็นหมอลำคณะใหญ่อีกหมอลำคณะหนึ่งนะครับของเมืองไทยซึ่งน้องธิดาเล่าก็สิมีโอกาสขึ้นเวทีนะครับของบอสนุนะครับแล้วก็กับ PRI นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่บรรดาแฟนคลับนะครับผู้ที่ฮักน้องๆนะครับที่อยู่ในข่ายซีวิไลเนี่ยนะครับกำลังติดตามว่าลูกสาวของอาจารย์ผู้ซีวิไลนี่สิได้ขึ้นเวทีใหญ่เวทีใดแน่นะครับแรกนี่ครับถ้าอยากเบิ่งชัดนะครับให้ซื้อบัตรออนไลน์นะครับ139 บาทนะครับซอยทางเสียงวิหกนำครับทางบอสนุเพิ่นเปิดโอกาสให้ลูกสาวคนใหม่นะครับก็คือน้องธิดาเล่านะครับได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีใหญ่และนะครับด้านมาไล่ที่ทางบ้านฮักของน้องธิดาเล่าท้องศรีวิไลนะครับเพิ่นจัดไว้นี่เป็นหลักแสนครับถือว่าเป็นการมารับมาไล่แสนนะครับในการขึ้นโชว์เย็นนี้นะครับก็พี่น้องอยู่ทางไกลนะครับบ่สามารถสิไปชมได้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดเพิ่นได้ครับ139 บาทบ่แพงนะครับเดี๋ยวเบิ่งภาพไปชัดเดี๋ยวฟังเสียงดีๆครับถือว่าเป็นการอุดหนุนนะครับเพิ่นทั้งบอร์ดเพิ่นทั้งเสียงวิหกเพิ่นฮักเพิ่นแพงลูกสาวเฮานะครับแต่เฮาเองนี่ก็ซอยอุดหนุนเพิ่นนะครับบ่แม่นเบิ่งแต่มื้อนี่ครับมื้อต่อไปถ้าเพิ่นมีการกลุ่มปิดนะครับมีบัตรชมออนไลน์ก็ซอยสนับสนุนนะครับของหมอลำเสียงวิหกนำครับสำหรับแฟนคลับน้องธิดาเล่านะครับมื้อนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้นั่งฟังอาจารย์ผู้ศิวิไลนะครับซึ่งเป็นคลิปนะครับที่อาจารย์โก้นะครับอาจารย์โก้ลำดวนมิวสิกเพิ่นถ่ายไว้เป็นภาพมือที่ผ่านมาหลายๆมือที่ผ่านมาครับที่แม่ผึ่งนะครับกับพอผู้ศิวิไลนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดชุดการแสดงนะครับซึ่งเพิ่นเฮ็ดให้ลูกสาวเพิ่นก็คือน้องธิดาเล่าซื้อแนวประดับซื้อหลายๆอย่างมาใส่ชุดเพิ่นให้นะครับเพราะว่าธิดาเล่านี่กำลังสิได้ขึ้นเวทีต่างๆนะครับรวมทั้งถ่ายมิวสิกวิดีโอนำเพิ่นก็เตรียมชุดไว้ให้ลูกสาวเพิ่นนะครับก็ในคลิปนี้เพิ่นก็เปิดใจพอสมควรครับในฐานะเป็นคู่นะครับเป็นคู่เพลงนะครับผู้สร้างนักร้องนะครับในค่ายศิวิไลว่าเพิ่งกระสานนักร้องมาหลายครับดูแลนะครับมากินมานอนมาเป็นลูกเป็นเต้านะครับอยู่ในบ้านในเฮือนแล้วก็ FC ต่างๆนะครับพอน้องเขาเริ่มสิมีชื่อเสียงแน่นะครับแม่พึ่งก็บอกว่าก็สิมี FC แฟนคลับบอกว่าอาจารย์ผู้นี่บ่มีคณะของบ่มีเวทีแล้วก็
ความสามารถในการสิพักดันน้องเขาให้ดังขึ้นมาได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ สู่ค่ายเพลงใหญ่ๆบ่ได้นะครับเทศให้อาจารย์ผู้เองก็เพิ่นก็บ่ขึ้นยังหลายครับแม่นเพิ่นสิลงทุนเฮ็ดเพลงให้ไปเท่าใดแล้วดูแลนะครับอบรมทุกสิ่งทุกอย่างมอบนะครับการห้องวิธีการเป็นนักห้องในสันนิสีให้เบิดทุกอย่างแล้วในเมื่อ FC เว้าแนวนี้บางเทื่อหลายคนครับที่อาจารย์ผู้ศิวิไลเพิ่นก็เปิดใจกว้างในการสิมอบนักห้องผู้นั้นนะให้กับขายเพลงใหญ่ไปโดยที่บ่ได้คิดมูลค่าหยังครับในสิ่งที่เขาลงทุนมานะครับอันนี้เป็นความอัดอั้นตันใจของแม่เพิ่งที่ว่าที่ผ่านมาว่าไม่น้อยๆครับหลาย10คนว่ามันสิเป็น100คนหรือครับที่อาจารย์ผู้ดูแลมานะครับเนาะแล้วก็อาจารย์ผู้บุคลิกเรานี่เราสิเป็นคนใส่ชุดสบายสัญลักษณ์ของเราคือผ้าขาวม้านะครับผ้าแพร่น้อยพันคอเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วนี่บุคลิกของอาจารย์ผู้นี่จึงเป็นบุคลิกที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็อาจารย์ผู้เราก็มักเข้าวัดเข้าว่านํมีคนจิตใจกว้างขวางเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางครับซึ่งเพิ่นเป็นศิลปินครับเพิ่นเป็นนักธุรกิจนะครับแต่ในฐานะที่เป็นเจ้าของขายเพลงนี่ก็บ้านเฮาเอิ้นได้ห่างเนาะก็อาจสิเป็นลักษณะเป็นเจ้าของนักร้องนะครับเจ้าของเพลงเพิ่นเอิ้นกันว่าได้ห่างซึ่งในห่างในความเคยชินของคนไทยเฮาคือคนมีเงินมีทองแต่ปรากฏว่ามันตรงกันข้ามครับอาจารย์ผู้สร้างนักร้องมายาวนานนะครับหลาย10ปีปรากฏว่าเพิ่นก็ยังอยู่นะครับด้วยความลำบากอยู่ก็บ่ถึงกับลำบากแห้งแต่ก็หมายความว่าเป็นช่วงเวลาธรรมดาคือขึ้นลงนะครับเพิ่นก็ยังลำบากแล้วก็อีกอย่างนึงสิ่งที่เพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้นี่คือจังเฮาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แหละครับเฮาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหรือเฮาเฮ็ดหยังบางสิ่งบางอย่างพอผลผลิตสิออกพอสิได้เก็บได้เกี่ยวกลับคืนมานะครับพอสิได้เฮ็ดให้เพิ่นมีฐานในการผลิตฐานในการที่สิสร้างนักร้องเพิ่มขึ้นเพิ่นก็ได้เอาฐานนี้ไปให้ผู้อื่นนะครับซึ่งอาจารย์ผู้ก็บอกว่าเพิ่นบ่ขึ้นหยังหลายนะครับทางแฟนก็คือแม่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นคนใจกว้างนะครับก็สิเป็นลักษณะพระเวสสันดรมิวสิกหรือพระเวสสันดรเรคคอร์ดไปซะแล้วขายเพลงขายนี่นะบ่ขึ้นหยังครับลูกหลานอยากเจริญเติบโต FC นี่บางเทื่อนี่ผมต้องกราบเรียนนะครับ FC ว่าผู้เพิ่นสร้างนี่เพิ่นนอกจากเพิ่นสิลงทุนแล้วเนาะเฮ็ดเพลงนึงว่าไม่น้อยๆเด้ครับทั้งมิวสิกวิดีโอทั้งเฮ็ดเพลงทั้งไอ้ที่หมดเยอะที่สุดก็คือการทุ่มเทแรงกายแรงใจและก็สิ่งที่มีค่าที่สุดสิ่งที่มีค่าที่สุดผมเข้าใจว่าผมเป็นนักเขียนเนาะผมนี่หักกวีนิพนธ์ผมนี่ปานชีวิตผมนะครับช่วงที่ผมไปงานกรุงเทพเนาะผมเฮ็ดงานกรุงเทพสำนักพิมพ์กับทั้งบริษัทหนังสือใหญ่นี่เพราะหนังสือผมตีพิมพ์บอกว่างจำหน่ายทั่วประเทศแล้วเพิ่นส่งมาบ้านผมร่างหนึ่งให้นักเขียนนี่เพิ่นส่งมาให้ผมประมาณ 2-300 เล่มนะครับผมก็เห็นงานกรุงเทพเนาะผมเป็นบริษัทผมบ่ได้กลับบ้านเขาก็ส่งหนังสือของผมเนี่ยเอามาให้ผมเอาว่าไงอันว่างจำหน่ายก็ว่างจำหน่ายไปแต่ส่วนหนังสือนี่เขาก็ส่งมาให้นักเขียนอยู่คือผมเนี่ยเจ้าของงานเนี่ยส่งมาให้ประมาณ200 เล่มนี่แหละใส่ลังมาปรากฏว่าปีนั้นน้ำมันท่วมเฮือนครับน้ำมันท่วมเฮือนหรือจังไดนี่แหละนะครับก็ทั้งบ้านผมบอกว่าสิเป็นแฟนเป็นคุณแม่นี่หนังสือผมนี่เก็บถึงห้องพระด้วยครับกวีนิพนธ์เนี่ยเพราะว่ากวีนิพนธ์นี่มันบ่แม่นแนวประโลมโลกเลยครับมันเขียนจากจิตวิญญาณเฮาเนาะผู้ใดเขียนบทกวีนิพนธ์สิฮู้ดีนะครับว่างานกวีมันเป็นงานจากจิตวิญญาณความรู้สึกมันไม่เขียนแบบเล่นๆกันนะแต่ผมก็คิดว่าบทเพลงบางเพลงหลายๆเพลงนะก็เป็นงานกวีซึ่งศิลปินผู้เพิ่นรังสรรค์ประพันธ์ขึ้นมานี่เพิ่นฮักของเพิ่นนะครับเพิ่นฮักของเพิ่นคืออาจารย์ผู้ศิวิไลนี่เพิ่นมีงานเขียนเพลงนี่หลายครับบ่แม่นน้อย
และนักร้องทุกคนที่เป็นปั่นขึ้นมาเพื่อเขียนเพลงให้สิ่งที่อาจารย์ผู้ศิวิไลสูญเสียในการที่ทรงนักร้องที่กับของสร้างขึ้นมาจากกระโปโลบ่หูจักควมอย่างเลยของเพลงมันเป็นแนวว่าเป็นแนวแล้วก็เพิ่นก็มาอบรมแล้วก็เขียนเพลงให้เนี่ยพอมีชื่อเสียงขึ้นแน่ก็มีFC มาบอกว่าเป็นหยังคือบ่ส่งให้ขายเพลงใหญ่เด็กน้อยมันสิได้ดังเจ้าเก็บไว้เฮ็ดหยังนะครับอันนี้ไม่เพิ่งไว้ฟังเด้อเพิ่นก็ส่งไปสละไปท่านไปคือพระเวสสันดรครับแต่สิบอกไปนะครับเนาะสิ่งหนึ่งก็คือว่าถึงเวลาที่เพิ่นลงทุนไปแล้วพอสิได้ขึ้นเนี่ยก็ซ้ำว่าเอาสิ่งที่มีมูลค่าแล้วไปผู้อื่นเขาเพิ่นก็ว่าบ่ขึ้นอย่างไรใจกว้างเพื่ออนาคตลูกเต่าเพื่ออนาคตของลูกศิษย์ผู้สำนึกบุญคุณผู้ที่หูจักคุณก็หูซึกดีไปเป็นครูบาอาจารย์ไปนะครับแต่ผู้ที่ลืมเพิ่นเลยก็มีครับก็มีทั้งนั้นนี่คือหัวอกของเพิ่นนะที่เพิ่นระบายให้ฟังนะครับซึ่งผมก็คิดว่าก็น่าสิเว้าให้พี่น้องฟังคือกันพี่น้องสิได้เข้าใจผู้ที่เขาสร้างงานนะครับเนาะผมนึกว่าสิ่งที่สูญเสียของอาจารย์ผู้ศิวิไลเนี่ยมันบ่แม่นเรื่องเงินซื่อๆครับแทนที่ว่าเพิ่นสิได้เอาเงินมาให้ลูกชายเพิ่นเนาะแทนที่ว่าเพิ่นสิได้มาเฮ็ดเงินเฮ็ดซ่านเพิ่นดีๆเนาะภรรยาเพิ่นก็สิได้สบายแน่นะคนในครอบครัวเพิ่นก็เอามาลงทุนเฮ็ดเพลงให้กับลูกศิษย์พอลูกศิษย์พอมีชื่อเสียงแล้วก็โดยจิตใจของความเป็นพ่อความเป็นครูนี่ก็ส่งลูกไปให้ดีที่สุดแล้วบ่ถามหาผลตอบแทนหยังทั้งสิ้นอาจารย์ผู้บอกว่าบางเทื่อเขาหาว่าเฮานี่เป็นแค่ทางผ่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีพระคุณมันเป็นคนมีเงินนะครับในห่างไงไประดับอีกระดับหนึ่งพุ่นจะสิเป็นผู้มีพระคุณนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเฮานะครับมีพี่น้องนะครับญาติผู้รู้จักกันผู้นึงเพิ่นไปเฮ็ดงานบริษัทญี่ปุ่นครับเพิ่นไปเฮ็ดงานบริษัทญี่ปุ่นแม่อยู่บ้านนอกครับคือทอดลูกครับแล้วก็หน้าผู้นี้ลุงผู้นี้เพิ่นเป็นคนบุคลิกดีเฮ็ดงานกับญี่ปุ่นฮักให้เป็นหัวหน้านะครับแม่ใหญ่แต่บ้านเฮานี่นั่งรถไฟก็ไปหาลูกกรุงเทพแล้วเพิ่นก็นั่งสามล้อนั่งรถไอ้ตุกๆมาหาจักโนมงนะไม่เลยครับเขามาในบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นปรากฏว่าลุงคนนั้นเป็นหัวหน้านะครับใส่ชุดยางดีผูกเนคไทเป็นหัวหน้างานของบริษัทญี่ปุ่นเห็นแม่กับของมาเขามาในบริษัทบ่อยากอายไผครับแล่นออกไปแล้วไปกราบแม่ว่าแม่มาหานะครับพาแม่เขามาพักแม่ใหญ่เพิ่นก็จักกะตาหมากจักหน่อไม้เนาะก็บ่คุ้นบ่เคยแล้วโรงงานก็มีองค์มีแอร์เพิ่นก็บ่กล้าเข้าไปนั่งน้ำลูกชายเพิ่นปรากฏว่าญี่ปุ่นเห็นครับญี่ปุ่นมักแห้งว่ามักลุงผู้นี้แห้งว่าคุณเป็นเจ้าเป็นคนที่บ่ลืมบุพการีบ่ลืมผู้ให้กำเนิดเจ้าแม่นยายเราสิมีแต่หน่อไม้ให้เอามาฝากลูกย่าลูกบ่ได้กินหน่อไม้ก็เฮ็ดเอามาฝากทั้งที่ลูกอยู่กรุงเทพอยู่บริษัทญี่ปุ่นบริษัทใหญ่นั่นนะครับอยู่กินสุขสบายแต่เพิ่นก็ดูแลแม่เพิ่นอย่างดีแหละแต่ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะมาก็มาซั่นน่ะแล้วเพิ่นก็บ่อายพ่อแม่สิแล่นไปกราบแม่เพิ่นว่าแม่มาแล้วก็ยายก็มาเพิ่นก็บ่ฮู้ว่ายายสิมาเดี๋ยวล่ะเพิ่นสิมาเยี่ยมลูกเพิ่นนะนั่นแหละครับญี่ปุ่นมักนี่คือการบ่ลืมพระคุณผู้ที่ให้กำเนิดมันเพิ่นสิให้แค่หน่อไม้นะครับกับเฮ็ดตะบ้านเฮาแต่สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่าสุดเฮ็ดมาตะบ้านเฮาผู้ใดอยู่เมืองกรุงเทพสิฮู้ว่าเฮ็ดบ้านเฮาหน่อไม้บ้านเฮาเนี่ยมันมีค่าต่อจิตใจผู้ที่แม่นเจ้าสิไปตลาดกรุงเทพไปซื้อหน่อไม้กรุงเทพซื้อเฮ็ดมาก็สู่มาตะปานะครับมาตะไห้เฮาบ่ได้
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมสิย้อนมาบอกเรื่องอาจารย์ผู้ศิวิไลว่านักห้องที่ไปแล้วนะมันจะไปกินดีอยู่ดีได้อยู่ขายเพลงไงในห่างไงยังกระตังแต่พอตาแม่เนี่ยผู้ให้กำเนิดเจ้าเนี่ยเป็นเพิ่นสิให้เจ้ากินเฮ็ดกินหน่อไม้อยู่ยากอยู่ลำบากกับเพิ่นก็เลี้ยงกับเบิ่งเจ้ามาผู้ใดนะครับที่รำลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ผู้สร้างผู้ก่อให้แต่แรกผู้นั้นล่ะสิเจริญครับแม้กระทั่งชาวญี่ปุ่นซึ่งเขาเจริญกว่าเราเขาก็ยังนะครับเขาก็ยังหูว่าคนผู้นี้เนี่ยอนาคตจะเป็นผู้จัดการใหญ่ให้เราได้เพราะว่าคนผู้นี้สิบ่หักหลังคนผู้นี้หัวจักบุญจักคุณคนรวยเขาแนมเนี่ยครับโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยเขานับถือลัทธิคงจื่อนะแม้ผมเห็นบริษัทผมก็เคยร่วมงานกับบริษัทคนจีนนะเขาถือบรรพชนและถือความกตัญญูมาเป็นที่หนึ่งครับย่ามเจ้าไปเฮ็ดเวียกกับคนจีนหรือคนที่เขาเป็นคนรวยๆเนี่ยเขาบ่ได้เบิ่งนะว่าเจ้าสิประจบเก่งบ่เจ้าเสียเวียกเก่งขนาดไหนแต่ถ้าเขาฮู้ว่าเจ้าเป็นคนกตัญญูนะเขาสิฮักเจ้าแฮงแล้วเจ้าสิมีโอกาสเจริญก้าวหน้าทางการงานนะอันนี้เป็นความเจ็บปวดของอาจารย์ผู้ศิวิไลซึ่งผมอยากสิบอกนะครับเพื่อมีลูกหลานเนาะอายุหน่อยๆมาฟังรายการของลุงเนาะของลุงพ่อใหญ่ก็ได้ครับลุงก็ได้อ้ายก็ได้ครับก็สิได้ฮู้ว่าสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับในระดับเสียในระดับที่เฮ็ดบริษัทใหญ่ๆเขาเนี่ยเขาบ่ได้มาแนมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเขาแนมหัวใจท่านนะว่าท่านเป็นคนแนวใดไปเฮ็ดงานนำเพิ่นเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์บ่จะเป็นคนกตัญญูบ่เพิ่นเบิ่งบ่ทันสิ่งเหล่านี้แหละครับสิสนับสนุนให้เจริญเติบโตสิ่งที่อาจารย์ผู้ศิวิไลบอกก็เปรียบได้ครับอาจารย์ผู้ศิวิไลกับไม้เพิ่งนี่เอาข้าวป้อนปากมาแต่น้อยบดกล้วยป้อนปากมาแต่น้อยพากินแกงเฮ็ดนะพากินหน่อไม้เลี้ยงเจ้ามาจนใหญ่พอเจ้าใหญ่แล้วนี่พอสิได้ใส่เหือใส่แห้งเพิ่นเจ้าก็ไปเอาเหือเอาแห้งไปให้เพิ่นผลประโยชน์ครับบริษัทใหญ่กว่าที่เขาพักดันเจ้าได้หลายกว่าบัดนี้ยามเจ้าเห็นพ่อเห็นแม่เนี่ยเจ้าก็บ่กล้าบ่ไหวบ่สนึกบุญคุณเพิ่นนะเพิ่นก็ยังฮักยังหอมเจ้าคือเก่าอยากเอาเฮ็ดเอาหน่อไม้มาฝากเจ้าคือเก่านี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมจะบอกให้ฟังแหละครับสิ่งที่มันเจ็บปวดคือเรื่องเงินเรื่องทองหรือหยังก็ตามครับสำหรับพ่อสำหรับแม่เด้อครับหามีลูกหลานนะฟังเนาะนิดหน่อยฟังถ้าเป็นคนอายุจักซ้ำผมหรือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ทั้งสป.ลาวที่อายุหลายแล้วสิเพิ่นสิเข้าใจดอกแต่ว่าอยากให้เว้าให้ลูกหลานเล็กหน่อยฟังนี่แหละว่าสิ่งที่อาจารย์ผู้ศิวิไลนี่คนผู้นี้นะผมเบิ่งแล้วเนี่ยคำว่าแม่เพิงบอกว่าสามีเพิ่นคืออาจารย์ผู้เป็นคนใจกว้างซึ่งความว่าใจกว้างเนี่ยเป็นคุณสมบัติของครูบาอาจารย์ครับทุกรุ่นครับบ่ว่าสิในวงการนักเขียนวงการเพลงต่างมีผู้รักผู้ใหญ่ที่เขาเอิ้นว่าพ่อครูหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์สิใจกว้างบ่ได้อย่างนั้นบุสิทธิ์หรอกครับอยากเห็นคือกันก็พอนี่แหละอยากเห็นตะลูกประสบความสำเร็จบาทเดียวสลึงเดียวยังพอแม่นี่บ่จะขอน้ำลูกดอกถ้าเป็นผู้เฒ่าเฮาสมัยก่อนเด้ผมก็เป็นเด้ย่านตะลูกบ่ได้กินนะบ่อยู่อย่างกันยังคือกันก็พอกับแม่เพิ่นก็ปฏิบัติสืบมานี่คือพรหมวิหาร4สืบต่อพรหมวิหาร4อย่ามันขาดครับถ้ามันขาดห่วงแล้วมันสิเป็นมีกษัตริย์อยู่นำกันบ่ได้โลกนี้รักษาไว้ให้ดีสั่งสอนลูกไว้ครับสิ่งที่เด็กน้อยซุมื้อนี้นะครับบ่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่นก่อเพิ่นสร้างไว้ให้นะครับมันเฮ็ดให้เกิดการขาดห่วงของพรหมวิหาร4ผู้ให้นี่ก็ตอมใจรุ่นต่อไปผู้ที่ควรสิให้พ่อแม่ก็บ่อยากสิให้ถ้าพ่อแม่รุ่นบ่นักบ่แน่นก็สิบ่อยากสิให้ลูกผู้ลูกก็บ่อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นี่แหละครับมันสิเกิดความวิบัติถ้าเฮาบ่รักษาหีดรักษาคล้องมันนี่ไว้นะครับบ่รักษาคล้องมันนี่อย่าว่าหีดนะครับว่าคล้องถ้าเฮาบ่รักษาไว้มันบ่แม่นหีดคล้องมันเหนือกว่านั้นดีครับมันเป็นหลักของศาสนาพุทธคือพรหมวิหาร4เนี่ยแต่บ่รักษาไว้อยู่นำกันบ่ได้ครับและสิ่งที่นอกเหนือที่ผมบอกเรื่องเกี่ยวกับกวีนิพนธ์ผมที่เอาไปเก็บไว้ของพระนะท่านหูอยู่บ่ครับว่างานเขียนเนี่ยจากคนที่แต่งเพลงแม่นเพิ่นสิแต่งเพลงก็ตามแม่นผมสิเขียนกวีก็ตามมันมีค่าของเงินกว่าทองครับ
เป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดของศิลปินบางเทื่อถ้าเพิ่นเป็นศิลปินดีเนี่ยเงินจักบาทก็ซื้องานเพิ่นบ่ได้ครับแต่ถ้าเพิ่นได้ให้ไปเนี่ยเขียนเพลงให้เจ้าห้องนะครับหรือเขียนบทกวีให้เจ้าอ่านสิ่งนั้นมันมีค่าเหนือเงินเหนือทองครับซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์ผู้ศิวิไลก็สิคิดแนวนี้คือกันสมบัติที่เพิ่นให้ไปนี่คือเสียงเพลงที่เพิ่นเขียนให้เงินลงทุนทุกอย่างที่เพิ่นให้ถ้าลูกเต้าเจริญเติบโตมีชื่อเสียงสิ่งนั้นแหละครับตอบแทนมาในหัวใจของผู้สร้างแล้วเพิ่นก็มีความสุขอิ่มสุขอิ่มบุญเพิ่นนะครับขอไปแต่มีผ้าขาวม้าเพิ่นเดียวผาดคอก็พอแนมอาจารย์ผู้แนมไม่ออกครับตะกี้แต่ก่อนผมเขียนกวีผมก็เอาผ้าขาวม้าผาดคอกันครับแต่ว่าบุคลิกนึงกับผมเป็นเจ้าของบริษัทผมก็ต้องแต่งตัวอีกแบบนึงแน่แต่โดยปกติผมก็แต่งตัวยังไงล่ะครับใส่เสื้อขาวเห็นบ่ครับเสื้อบุญกฐินผมนั่งจัดรายการคุณแม่คุณยายบอกผมว่าใส่เชิ้ตใส่หยังแน่เวลาจัดรายการให้ท่านผู้มีเกียรติฟังผมก็ใส่เชิ้ตนี่ครับบางเทื่อผมก็ใส่ยีนอาชีพผมลุยผมก็ใส่เชิ้ตแขนยาวงานของผมหักปานชีวิตผมนะครับถ้าเจ้าได้ของหักของห่วงไปคือกวีนิพนธ์หรือบทเพลงไปนี่อย่าเหยียบอย่าย่ำนะครับถ้าบ่อยความเคารพก็เอามาคืนนี่คือสิ่งที่มีค่ากว่าเงินกว่าทองครับผมคิดว่าอาจารย์ผู้ศิวิไลก็สิบ่คิดต่างจากผมหรอกมันอิ่มเลยครับชีวิตนี่มันต้องการเฮ็ดบางสิ่งบางอย่างในการสร้างคนมันมีค่าเนี่ยถ้าสังคมเอิ้นว่าใจพระพรหมนะครับคำว่าพรหมนี่ก็หมายความว่าพระพรหมผู้สร้างนะครับผู้สร้างมาเฮานี่มีพระพรหมอยู่แล้วคือพ่อคือแม่เฮาเป็นหยังพ่อแม่เพิ่นจำเป็นพระพรหมเลยครับเพิ่นสร้างเฮามาอาจารย์ผู้ศิวิไลนี่เพิ่นก็เป็นใจพระพรหมถ้าเพิ่นสิสร้างลูกสร้างหลานนี่ไอ้เงินทองมันก็สำคัญอยู่ถ้าเกิดว่าถ้าลูกเต้าเพิ่นสร้างมานี่เพิ่นได้อยู่ดีนะครับมีสุขอาจารย์ผู้บ่มีชีวิตเดียวครับมีภรรยามีบุตรมีพ่อมีแม่มีครอบมีครัวต้องดูแลถ้าลูกฮู้จักควบนะถ้าลูกศิษย์ฮู้จักควบนี่ผู้สิกินนี่ก็ควรใส่พ่อให้แม่กินให้มันอิ่มก่อนเฮาจะสิแม่นครับตอบแทนบุญคุณเพิ่นเนาะตอนนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผมอยากเว้ามื้อนี้ผมอยากเว้าเรื่องแนวนี้สิล่ะให้ท่านฟังนะครับผู้เฒ่าหรือว่าคนอายุหลายอาจสิฟังผมเข้าใจแต่เด็กน้อยอาจสิฟังบ่เข้าใจเนาะว่าสิว่าพอลุงนี่จังเราเว้าอีหยังสิว่าล่ะเนาะครับเนาะต้องฟังให้ดีนะครับไอ้สิ่งที่ผมเว้านี่สำคัญอีหลีครับนี่แหละครับผมจะบอกว่าผู้ศิวิไลนะครับผู้เพลงผู้นี้คือผู้ให้ครับคือผู้ที่ให้ไปเบิ่งที่แหละครับคลิปของช่องลำดวนเล่านะครับของอาจารย์โกอาจารย์ผู้ศิวิไลยืนรีดชุดให้ลูกสาวธิดาเล่าครับท่านสิใจดำไปนะบอกครับว่าแม่เผอไม่ค่อยเย็บชุดครับซื้อเก็ตเพชรซื้อยังมาติดให้ลูกพอผู้เป็นคนรีดแล้วมือนึงธิดาเล่าประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยตอบแทนขึ้นเพิ่นเลยครับผมเชื่อว่าธิดาเล่ากับตันยูแน่นอนแน่นอนคุณที่ผมเบิ่งบ่ผิดบ่มีทางทีมพ่อทีมแม่เช่นเดียวกันกับน้องหญิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงไม่เคยทิ้งผู้มีพระคุณนี่แหละครับคุณสมบัติของผู้มีบารมีน้องๆลูกหลานที่ฟังรายการของคุณลุงเนาะเห็นหรือยังครับว่าคนมีบารมีมันเป็นอย่างไรนะครับเงินทองเอาใส่ป่าข้าวเดียวกับเบิดครับแต่บารมีหอดไม่มีวันหมดยิ่งสั่งสมยิ่งรวยยิ่งมีความสำเร็จในชีวิตครับคลิปนี้นะครับผมฝากมือแรงนะครับว่าติดตามน้องธิดาเล่าครับก็เราจะขึ้นเวทีนะครับเบิ่งว่าเพิ่นสิได้มาไล่แสนยังไงแน่แล้วกับผมฝากนะครับต้นคลิปนะครับเป็นซ้อมการซ้อมห้องของน้องแบมซีสุดาครับของภูพาเรคคอร์ดครับที่กำลังสิออกซิงเกิลใหม่เป็นเพลงใหม่ของเพิ่นครับบนซ้อมห้องผมเชื่อใส่ต้นคลิปนะครับน้องแบมซีสุดาซ้อมห้องเพลงนี้แล้วก็ตอนนี้อาจารย์เดมหน้าโน่นครับนักเรียนเสียงประสานเนี่ยโทรคุยกันหมู่บ้านกันว่าอาจารย์เดมดีไซน์เลยผมเรียงให้เต็มที่ผมบอกแนวทางที่ผมอยากได้กันนิดเดียวที่เหลือผมบอกให้อาจารย์เดมหน้าโน่นดีไซน์มาเลยโด
แต่ส่วนเนื้อเพลงกับท่อนน้องผมเขียนให้แล้วผมเสียทันเป็นโปรดิวเซอร์ผมเลยเพลงนี้ผมเสื้อมืออาจารย์น้องไส้ผู้นี้ครับเมืองศรีสะเกษผมเสื้อมันนะครับในน้องไส้ผู้นี้คนบ้านเดียวกันนะครับเป็นอาจารย์ที่อันดับต้นของประเทศกันแล้วกันครับเกี่ยวกับการเรียบเรียงกระถาฟังครับติดตามให้กำลังใจน้องแหม่มนะครับน้องแหม่มเองก็นะครับกำลังเตรียมตัวอย่างเต็มที่แล้วเดี๋ยวผมผ้ามาถ่าย MV ประมาณไปปลายเดือนครับมาใส่เสียงถ่าย MV แล้วผมก็ผ้าไปอากาศครูบาอาจารย์คือแม่ฮันนี่ศรีสารครับไปศาลแม่ฮันนี่ผ้าไปไหว้พระครูบานครูเมืองก็คือหลวงพ่อโตครับของจังหวัดศรีสะเกษไปไหว้ศาลเจ้าพ่อรักเมืองซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพบูชาครับประจำบ้านประจำเมืองศรีสะเกษนี่ครับแต่กาสิผูกข้อมือให้ไปกราบคุณยายให้มาเป็นลูกเป็นหลานในครอบครัวผมนะครับนี่คือความจุดมุ่งหมายนะครับในการเทศเพลงของผมกับหมายความว่าผมต้องการเพลงลูกหนองโค้งที่มีความงดงามสองฝั่งนี่คือความคือลึกๆที่ผมปรารถนาไม่ติดจิตมิตรภาพระหว่างสองฝั่งโค้งจะมีคีตกวีบทเพลงดีๆนะครับให้เขาได้ฟังกันอยากเห็นน้องๆลูกหลานที่อาจมีจิตใจที่ดีเนี่ยจะเริ่มเติบโตในสิ่งที่เขาหักคือเขาอยากของเพลงจะได้กับท่านน้องแหม่มศรีสุดานะครับออกซิงเกิลกับขอกำลังแรงใจจากบรรดาคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนนะครับซอยเบิงน้องแน่นะครับปีน้องอายุ20อย่าง21ครับถามไม่ดีแล้วพวกกับ21 ปีของใดเนี่ยนะครับปีนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นน้องอายุหน่อยแต่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะครับเพิ่นต้องดิ้นรนนะครับจบมัธยมจากเซโนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานครับเฮ็ดงานมาได้ปี2 ปีแล้วสู่ครับสาวน้อยจากเซโนสู่แฮงแต่ก็บอกนะครับบอกคู่เพิ่นเดินผมว่าคู่บอกคู่ว่าหนูอยากสิเป็นนักร้องแต่บ่ได้มีโอกาสบ่เทื่อมื้อนี้ผมก็ฝากน้องแหม่มศรีสุดานะครับไว้กับบรรดาแฟนคลับบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับน้องยิงน้องธิดาเล่าครับขอให้ความเมตตานะครับส่งเสริมน้องแหม่มศรีสุดานำครับผมเองบ่ได้คิดอย่างไรนะครับขอให้ลูกศิษย์นี่เพิ่นได้เจริญเติบโตในเส้นทางที่เพิ่นฮักมีอนาคตที่ดีแล้วก็แน่นอนครับบทเพลงที่ผมเขียนให้เป็นบทเพลงที่งดงามครับเป็นบทเพลงที่งดงามนะครับขออยากให้ลูกหนองโค้งมีแต่ไมตรีจิตมิตรภาพนะครับเดี๋ยวเฮาติดตามลูกหลานนะครับบ่ว่าสิเป็นธิดาเล่าน้องปรารถนานะครับน้องไอ้นะครับศรีวิไลหรือว่าผมฝากของผมเองนะครับเอาไว้สุดท้ายหมู่เลยนะครับเอาไว้สุดท้ายหมู่เลยคือผู้พาเรคคอร์ดเนี่ยของแหม่มศรีสุดานำครับเดี๋ยวจังใดก็อย่าลืมไปเบิ่งช่องอาจารย์โกเนี่ยนะครับลำดวนลาวนะครับเพิ่นทายเก็บรายละเอียดดีๆครับเพิ่นทายนะครับว่าน้องธิดาเล่าเฮ็ดหยังอาจารย์ผู้เฮ็ดหยังแน่นะครับเพิ่นก็ติดครับเพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็คือน้องไอ้ศรีวิไลอยู่หั่นครับเพิ่นฝากให้เป็นลูกของอาจารย์ผู้ศรีวิไลอีกผู้นึงนะครับเพิ่นก็เลยนำทายติดตามช่องเพิ่นนำครับไปเบิ่งคลิปอาจารย์ผู้ลีดชุดน้องนี่ก็อยู่ในหั่นนะครับก็ฝากช่องอาจารย์โกนำอีกผู้นึงครับขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปนี้ครับShawty hit 1 million views, we gon' celebrate. Dreams turn real, girl, you levitate. Keep on shining, never hesitate. We gon' raise a glass, it's your time, elevate. From the ground up, now the world gon' see. Little queen on the mic, that's a victory. All the haters talk low, but you ride the beat. Now 1 million eyes locked, girl, you can't be beat.